ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กนกวัน712 Channel ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศและสถานที่ต่างๆในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไป เราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมการข้ามถนนหรือว่าการรอช่วงรถไฟมานะคะตามชมกันเลยค่ะ